Unit 14 Feelings and Emotions Vocabulary ดีใจเหนื่อยเสียใจหิวง่วงกลัวโกรธตื่นเต้นเครียดสงสัยกังวล Example phrases ฉันรู้สึกดีผมรู้สึกเหนื่อยฉันหิวผมง่วงฉันดีใจผมเครียด Listening and speaking mini dialogue วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับฉันรู้สึกเหนื่อยค่ะวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะผมรู้สึกครับ You can put your feeling on this one